สวัสดีนะครับผมสวัสดีนาทุกท่านและนาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะฮะยามเย็นนะครับ5 โมงครึ่งนะครับผมหลังเลิกงานนะฮะก็หมายนี้เป็นหมายแหน่นะครับที่เคยมาได้ตรงช่วงนู้นนะที่ว่าช่วงนั้นแหน่มันแตกแล้วเป็นหมายเด็ดเลยนะแต่นานๆครับจะเข้ามาทีนึงครับผมคือมันอยู่ในป่านะนี่ก็ช่วงเย็นแล้วไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับผมจะมีผลงานหรือเปล่านะเพื่อไม่การเสียเวลานะครับไปรับชมกันเลยครับผมไปวันนี้ขอได้แต้มเดียวก็โอเคแล้วครับผมโอเคครับไปฝากเป็นกำลังใจให้เอ็กด้วยนะครับไปครับลุยกันครับผมลุยกันเลยตรงนี้ก่อนแล้วกันนะต้นหญ้ามันสูงนะครับโอ้ยไม้แรกก็ติดอีกแล้วแหนหนานะครับหนาปึ๊กเลยอะมันจะมีตัวกัดด้วยนะน้ำก็ค่อนข้างลึกนะครับหมายนี้นะแล้วนี่น้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโอ้โหเข้าง่าม หมายแตกเลยโอ้มาเข้าง่ามไม้นะไอ้ง่ามหญ้านะครับผมเซ็งเลยเลิกไม่ดีซะแล้วมันไม่ได้เข้าตัวเบ็ดนะมันไอตัวยางไอตัวกิฟลูกหมุนนะมันเข้าไปขัดกับง่ามไม้นะครับมีผลงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจะมีผลงานไหมนะหนาทุกพื้นที่นะครับแหนกัดครับกัดครับกัดผมยาวๆย้ำหน่อยกัดนะฮะแล้วก็จะไม่มีตัวกัดนะครับไอ้ไซส์สวยเลยครับนี่โอ้โหหลุดพอดีครับโอ้ยหลุดพอดีเลยมันกระแทกหลุดเมื่อกี้นะไซส์สวยนะครับแต้มแรกมาแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับผมดีนะว่าผมเลือกใช้เหยื่อตัวใหญ่หน่อยนะเพราะว่าแหนมันหนานะครับผมโอ้ยตีไปทางขวาไม้เดียวไม้หรือ2 ไม้นี่นะครับลากย้ำมาแล้วโอ้ยตัวขาวเลยนะดูดิท่านผู้ชม1 แต้มครับไซส์งามอ้วนตับเลยไม่ได้เข้ามานานนะครับหมายนี้นะเพราะผมเข้ามาทีไรเหน่มันหนามากสุดยอดมากครับโหได้แต้มมีผลงาน ผมคิดว่าจะไม่มีแต้มเลยนะครับพอมองแบบหมดคือแบบว่าเขาเรียกไงไม่น่าได้นะครับผมโอเคครับ1 แต้มครับผมสุดยอดมากขอเก็บปลาก่อนนะฮะไซส์สวยนะก็ประมาณสัก4 ขีดได้นะ3 ขีดตายนะครับโอเคครับผมเก็บปลาก่อนครับ
วันนี้ก็ไม่ได้เอาถังมานะคือไปทำงานกลับมานะครับตอนแรกว่าจะตีช่วงเช้านะแต่ตีอยู่แถบที่ทำงานของมุนนะไม่ทันนะครับผมไม่ทันเวลาเข้างานนะไม่ต้องมาตีตอนเย็นนะครับนึกว่าจะเลิกไม่ดีแล้วนะตีไม้แรกติดนะครับโอเคนะครับผมก็จัดไป1 แต้มนะฮะเวลาครึ่งชั่วโมงนะฮะตอนนี้6 โมงแล้วครับแต่มองมันมืดนะแต่ในโทรศัพท์มันยังไม่มืดนะครับแต่ภายนอกนี่มันค่อนข้างมืดแล้วนะยุงก็มาแล้วครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จัดไป1 แต้มนะครับผมกับกบเต่าส้มนะครับกบยางเต่าส้มกบยางทำเองนะครับผมทำเองใช้เองตกเองครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นายเอกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ